นี่ไงจะออกแล้วว่ารางสามนาทีจะได้รางบนรถออกจากสถานีที่3ที่หรือการแล้วโดยประมาณที่เมื่อกี้มีประกาศว่ารถไฟจะมาภายใน3 นาทีทางพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เลยมาเก็บแผงเขาเพื่อให้ห่างจากรัศมีของรถไฟนะคะ